คู่มือปฏิบัติอานาปานสติโดยท่านพ่อหลีธรรมัทโรสติโลกัสสมิชาคโรสติเป็นธรรมเครื่องตื่นอยู่ในโลกอานาปานสติภาวนาเป็นหนึ่งในหลักปฏิบัติสำคัญในพระพุทธศาสนาที่เน้นการพัฒนาสติผ่านการสังเกตลมหายใจเข้าออกอย่างต่อเนื่องเพื่อนำจิตสู่ความสงบและปัญญาท่านพ่อหลีได้เคยเมตตาอธิบายแนวทางการปฏิบัติอานาปานสติอย่างเป็นขั้นเป็นตอนซึ่งในคลิปนี้จะนำเสนอแนวทางปฏิบัติเริ่มตั้งแต่การตั้งสติจับลมหายใจการควบคุมจิตไม่ให้วอกแวกไปสู่อารมณ์ภายนอกผ่านการปิดทวารทั้ง6อันเป็นแหล่งรับรู้สัญญาที่นำมาซึ่งนิวรณ์ตลอดจนถึงการขจัดอุปสรรคทางใจเช่นกามฉันทะพยาปาทะถีนมิทธะและอุทธัจจะกุตุจจะซึ่งเปรียบเสมือนวัชพืชที่บั่นทอนจิตใจการปฏิบัติอานาปานสติไม่เพียงเป็นการฝึกให้จิตตั้งมั่นเท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการบ่มเพาะคุณธรรมชั้นสูงเช่นฉันทะวิริยะวิมังสาและสมาธิอันเป็นรากฐานที่นำไปสู่การหลุดพ้นเป็นเสมือนคู่มือปฏิบัติที่ชี้ให้เห็นทั้งหลักการและเป้าหมายสูงสุดของการฝึกจิตตามรอยธรรมะแห่งพระพุทธเจ้าเรามารับฟังคำสอนจากท่านพ่อหลีกันครับท่านพ่อหลีธรรมัทโรได้เทศน์อบรมสมาธิเรื่องลำดับอานาปานสติไว้เมื่อวันที่30 กรกฎาคม 2499 ไว้ดังนี้ 1. เวลาเรานั่งถ้าเรายังสังเกตลมไม่ได้ก็ให้ตั้งใจว่าเราจะหายใจเข้าเราจะหายใจออกคือเราจะเป็นผู้หายใจไม่ใช่ปล่อยให้มันหายใจเองโดยธรรมชาติตั้งสติทำดังนี้ทุกครั้งที่หายใจแล้วเราก็จะจับลมได้ข้อ 2. การกั้นจิตให้รู้อยู่ในตัวไม่ใช่หมายความว่าให้กั้นโดยกักขังได้แก่การสะกดจิตสะกดลมกลั้นลมจนเกิดความอึดอัดขาดความอิสระอย่ากลั้นลมหรือสกัดลมไว้ต้องปล่อยให้จิตอยู่เฉยๆให้มีอิสระตามสภาพของมันเพียงแต่คอยกั้นจิตไว้ให้อยู่คนละทางกับอารมณ์เท่านั้นถ้าไปสะกดจิตสะกดลมเข้าแล้วก็จะทำให้ร่างกายอึดอัดทำการงานไม่สะดวกอาจทำให้ปวดให้เมื่อยบ้างทำให้ขัดยอกบ้างหรือทำให้มึนชาเป็นเหน็บก็ได้ฉะนั้นจึงต้องปล่อยให้จิตอยู่โดยธรรมชาติของมันคอยระวังแต่ไม่ให้วอกแวกหรือยื่นออกไปในสัญญาอารมณ์ภายนอกอย่างเดียวเท่านั้นข้อที่ 3. การกั้นจิตไม่ให้ยื่นออกไปหาสัญญาหรือกั้นสัญญาไม่ให้ยื่นเข้ามาถึงจิตนี้ก็เหมือนกับเราปิดประตูหน้าต่างบ้านของเราไม่ให้แมวสุนัขหรือผู้ร้ายเข้ามาในบ้านได้แก่การปิดทวารทั้ง6เสียคือ 1. จักขุทวารรูปต่างๆที่รับจากทางตา 2. โสตทวารเสียงทั้งหลายที่ได้ยินจากทางหู 3. คานทวารกลิ่นทั้งหมดที่ได้รับจากทางจมูก 4. ชิวหาทวารรสทุกชนิดที่ได้รับจากทางลิ้น 5. มโนทวารอารมณ์ต่างๆที่กระทบทางใจ 6. กายทวารสิ่งสัมผัสต่างๆที่กระทบทางกายสัญญาที่เกิดจากทวารทั้ง6นี้ทั้งดีและไม่ดีทั้งเก่าและใหม่ต้องตัดทิ้งไปให้หมดข้อที่ 4. สัญญาคือทูตหรือสื่อแห่งความชั่วร้ายเพราะเป็นผู้นำมาแห่งความทุกข์เดือดร้อนถ้าเราคบมันไว้ก็เท่ากับเราเป็นใจให้กับผู้ร้าย
มาปล้นบ้านของเราทรัพย์สมบัติของเราก็มีแต่จะพินาศไปหมดไม่มีอะไรเหลือติดตัวข้อที่5นิวรณ์ต่างๆเกิดจากสัญญาอดีตบ้างอนาคตบ้างถ้าจะเปรียบก็จะเหมือนกับต้นหญ้าต่างๆที่ขึ้นอยู่ในที่นาหรือที่ดินของเรามีแต่จะแย่งอาหารต้นไม้อื่นและทำให้พื้นดินรกหาประโยชน์อันใดไม่ได้จะมีประโยชน์ก็แต่สัตว์เช่นวัวควายช้างม้าเคี้ยวกินเป็นอาหารนั้นเพราะเป็นธรรมชาติของมันจะต้องกินถ้าใครปล่อยให้ที่ดินของตนรกไปด้วยหญ้าแล้วพืชผลที่จะเกิดจากดินนั้นก็ย่อมที่จะงอกงามเจริญขึ้นมาไม่ได้ฉันใดก็ดีถ้าเราไม่มีสัญญาอารมณ์ออกจากใจแล้วเราก็จะไม่สามารถทำดวงจิตของเราให้ผ่องใสบริสุทธิ์ได้สัญญาเป็นอาหารของคนโง่ที่เห็นว่าเป็นของอร่อยแต่นักปราชญ์บัณฑิตท่านจะไม่ยอมบริโภคเลยข้อที่6นิวรณ์5ที่เปรียบเหมือนกับต้นหญ้านั้นย่อมมีลักษณะอาหารต่างๆกันกามฉันทะก็ได้แก่ใจที่กำหนัดยินดีและเพลิดเพลินไปในอารมณ์พยาปาทะใจที่ไม่ชอบมีโกรธมีเกลียดมีชังเป็นต้นทินนมิทธะใจที่เหงาหงอยง่วงซึมหดหู่ไม่เบิกบานอุทธัจจะกุกุจจะใจที่หงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญวิจิกิจฉาใจที่ลังเลสงสัยในศีลธรรมในข้อปฏิบัติของตนทั้งหมดนี้อุทธัจจะกุกุจจะดูเหมือนจะเป็นหญ้าที่มีพิษร้ายแรงกว่าอย่างอื่นทั้งหมดเพราะมีทั้งหงุดหงิดฟุ้งซ่านและรำคาญใจเป็นหญ้าประเภทมีหนามและใบของมันก็คมด้วยถ้าใครถูกเข้าก็ต้องมีพิษแปรปราบแสบร้อนไปทั้งตัวฉะนั้นจงพากันทำลายมันเสียอย่าให้มันมีขึ้นได้ในพื้นที่นาของเราเลยข้อที่7อานาปานสติภาวนาเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้ให้เป็นหลักปฏิบัติสำหรับขับไล่และปราบนิวรณ์ต่างๆเหล่านี้ให้หมดสิ้นไปคือการภาวนาที่ใช้สติกำหนดอยู่กับลมหายใจวิตกได้แก่การกำหนดลมวิจารณ์ได้แก่การขยายลมวิตกวิจารณ์เป็นกายกายานุปัสสนาสติปัฏฐานด้วยคือพิจารณาลมในกองธาตุหรือพิจารณากายในกายวิตกเปรียบกับไถวิจารณ์เปรียบกับคราดถ้าเราเพียงใช้ไถกับคราดบนที่นาของเราเสมอๆแล้วหญ้าทั้งหลายก็จะไม่เกิดขึ้นได้พืชพันธุ์ที่หว่านไว้ก็จะเกิดผลงอกงามไพบูรณ์พื้นที่นาซึ่งเปรียบเหมือนกับร่างกายของเราคือธาตุสี่ก็สงบธาตุดินก็ไม่กำเริบธาตุน้ำก็ไม่เสียธาตุไฟก็ไม่อ่อนธาตุลมก็ไม่กล้าทุกธาตุก็ตั้งอยู่ปกติไม่มีความยิ่งหย่อนมีความเสมอภาคกันหมดทุกส่วนร่างกายก็จะแข็งแรงสมบูรณ์ไม่มีอาการเจ็บไข้อากาศก็โล่งใจก็โปร่งปราศจากนิวรณ์ข้อ8เมื่อเราปราบพื้นที่ของเราราบเรียบแล้วต่อไปนี้พืชมหากุศลคือพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก็จะผุดขึ้นในดวงจิตดวงใจของเรายกจิตขึ้นสู่ลมหายใจก็จะเกิดความปิติความอิ่มใจอิทธิบาท4คือฉันทะความรักความพอใจชอบใจในข้อปฏิบัติของตนวิริยะความภาคเพียรบากบั่นไม่ทอดทิ้งในข้อปฏิบัติของตนวิมังสาความพิจารณาใคร่ควรข้อปฏิบัติของตนก็ย่อมเจริญขึ้นเป็นลำดับอิทธิบาทนี้เปรียบเหมือนกับขาตู้หรือขาโต๊ะ4ขาที่ยันไว้ให้วัตถุนั้นตั้งตรงไม่คลอนแคลนเป็นอำนาจอันหนึ่งที่จะพยุงตัวเราให้แข็งแรงและก้าวไปสู่ที่สูงได้จะเปรียบอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับเครื่องยา4สิ่งที่ประกอบกันขึ้นแล้วก็กลายเป็นยาอายุวัฒนะอย่างวิเศษขนาดหนึ่งซึ่งใครกินแล้วไม่ตายมีอายุยืน
ถ้าใครอยากตายก็ไม่ต้องกินถ้าใครไม่อยากตายก็ให้กินมากๆยิ่งกินได้มากโรคที่เกาะกินใจของเราก็จะหายเร็วคือกิเลสมันตายฉะนั้นถ้าใครรู้ตัวว่าเป็นโรคมากก็ควรกินยาขนาดนี้เสียข้อที่ 9 การตัดสัญญาต่างๆไม่ได้หมายความว่าให้เราตัดความคิดเราไม่ได้ตัดความคิดนึกให้หายไปแต่เป็นการน้อมความคิดนึกมาใช้ในทางที่เป็นประโยชน์เช่นมานึกตรวจตรองในข้อกรรมฐานบทใดบทหนึ่งถ้าเราให้จิตของเราทำงานอย่างนี้เราก็จะไม่มีทุกข์และไม่เกิดโทษขึ้นแก่ใจและตัวเราเองข้อที่ 10ปกติจิตของเราก็ทำงานอยู่เสมอแต่งานนั้นไม่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องวุ่นวายยุ่งเหลวไหลไม่มีสาระประโยชน์เราจึงต้องหางานที่มีสาระประโยชน์มาให้จิตทำคือหาเรื่องดีๆไม่มีโทษเรื่องที่เราทำนี้คืออานาปานสติได้แก่การตั้งใจกำหนดจิตของเราเองหรือกำหนดลมหายใจของเราเองเราจะงดเว้นงานอื่นทั้งหมดตั้งหน้าทำงานนี้อย่างเดียวนี่เป็นจุดมุ่งหมายของการทำสมาธิจะเห็นนะครับว่าการปฏิบัติอานาปานสติตามแนวทางของท่านพ่อหลีธรรมทโรนั้นนับว่าเป็นวิธีของการฝึกจิตที่ลึกซึ้งและเป็นระบบเริ่มต้นจากการสังเกตลมหายใจอย่างมีสติควบคู่ไปกับการควบคุมจิตไม่ให้ตกอยู่ในอำนาจของสัญญาและนิวรณ์ทั้งปวงเมื่อผู้ปฏิบัติสามารถปิดทวารทั้ง6ได้อย่างมั่นคงแล้วจิตย่อมหลุดพ้นจากสิ่งรบกวนจึงเกิดความบริสุทธิ์ผ่องใสนิวรณ์ทั้ง5ที่เคยครอบงำจิตก็จะค่อยๆจางหายไปเปิดทางให้พุทธคุณธรรมคุณและสังฆคุณงอกงามในใจโดยผ่านการบ่มเพาะอิทธิบาท4อันเป็นฐานพลังสู่การก้าวข้ามความทุกข์ข้อปฏิบัติทั้งหมดนี้ไม่เพียงช่วยให้จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแต่ยังเปลี่ยนงานของจิตจากเรื่องที่วุ่นวายไร้สาระมาเป็นงานอันทรงคุณค่าเมื่อฝึกฝนอย่างต่อเนื่องจิตย่อมหลุดพ้นจากกิเลสเกิดความสงบเย็นเป็นอิสระและพร้อมก้าวสู่มรรคผลตามเส้นทางแห่งพระนิพพานดังคำสอนสุดท้ายของท่านพ่อหลีที่ท่านเน้นย้ำว่าการทุ่มเทจิตสู่ลมหายใจด้วยสติอย่างเดียวคือหัวใจของการทำสมาธิที่แท้จริงผู้ปฏิบัติจึงควรยึดหลักอานาปานสติเป็นแนวทางสำคัญและฝึกฝนอย่างไม่ย่อท้อเพื่อชำระจิตให้บริสุทธิ์สว่างไสวตามรอยธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า